สวัสดีครับในคลิปนี้ก็พาทุกคนมาซ่อมสวิตชิ่งกันนะครับเป็นภาคจ่ายไฟของบอร์ดเครื่องเชื่อมนะครับบอร์ดนี้ถูกส่งมานะครับก็ปรึกษางานซ่อมกับผมทางไลน์นะครับก็พูดคุยกันได้พักหนึ่งนะครับตอนแรกเลยเนี่ยเจ้าบอร์ดตัวนี้นะครับเจ้าแผงตั้งเล็กๆตัวนี้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นแผงเดิมของเจ้าของเขานะครับตัวนี้ไม่มีสัญญาณออกมานะครับวัดแรงดันที่ตรงนี้ไม่ได้นะครับวัดแรงดันไม่ได้เลยผมก็เลยบอกว่าตรวจสอบเจ้าตัวแผงตั้งตัวนี้ดูนะครับซึ่งเจ้าของก็ตรวจสอบแล้วก็เปลี่ยนครับเปลี่ยนแผงตั้งเสร็จแล้วก็บอกว่าวัดตรงนี้ได้อยู่ประมาณสัก5โวลต์นะครับผมก็บอกน่าจะได้แล้วนะอะไรประมาณนี้นะครับก็ใส่เจ้าตัวมอสเฟตเข้าไปครับพอใส่เข้าไปเสร็จก็ยังทำงานไม่ได้ถ้าทำงานได้ก็น่าจะติดไฟเขียวๆขึ้นตรงนี้นะครับก็คราวนี้ผมก็เลยว่าเอามาให้ผมศึกษาดูหน่อยนะครับผมยังไม่เคยเจออาการลักษณะอย่างนี้นะครับที่ตัวนี้ทำงานได้แล้วนะครับมีพันประมาณ5โวลต์แล้วก็ยังทำงานไม่ได้นะครับคราวนี้เรามาตรวจสอบกันดูก่อนนะครับตรวจสอบดูก่อนว่าเขาทำงานได้ไหมนะครับก็อันดับแรกเนี่ยเราต้องตรวจสอบในส่วนของชุดเอาพุตนะครับภาคเอาพุตก่อนว่ามีอะไรช็อตกันไหมนะครับก็ในเบื้องต้นครับเราก็ตั้งโอห์มปี๊ดตรงนี้เป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับแล้วก็ตั้งเข้าไปนะครับไม่ช็อตนะลักษณะนี้ไม่ช็อตนะครับเนี่ยลักษณะนี้ไม่ช็อตต่อมาครับถ้าใครมีแหล่งจ่ายไฟที่เป็นไฟ24โวลต์นะ24ถึง25โวลต์เราก็จ่ายเข้าไปเลยครับจ่ายเข้าไปเลยนะผมก็จะจ่ายเข้าไปที่ขั้วนี้นะครับขั้วนี้ขั้วบวกขั้วลบนะแล้วเราจะดูไงว่าขั้วไหนเป็นขั้วบวกขั้วไหนเป็นขั้วลบนะครับตัวนี้เป็น IC 7812ที่จะส่งมาเลี้ยงตรงนี้นะครับ IC ตัวนี้จะรับไฟ24โวลต์ครับมาจากไดโอด2ตัวนี้นะครับไดโอดคู่นี้นะมันจุดแรกที่เราเช็คคือ1เราเช็คไฟ24ครับตรงนี้ไฟ24ออกตรงนี้นะครับออกมาเสร็จเนี่ยเขาก็จะวิ่งพุ่งมาที่เจ้าตัวนี้เป็นพัดลมครับเนี่ยตัวนี้ไม่ดังนะจะมีดังอยู่ตัวหนึ่งนะครับถ้าดังทั้งคู่แสดงว่าช็อตนะเนี่ยครับข้างในนี้เป็นบวกข้างในนี้เป็นบวกข้างในเป็นบวกนะเราก็แต้มไปนะครับอันดับแรกเราผมแต้มไปตรงนี้นะครับอันนี้เราจะหาขั้วบวกขั้วลบของเอาพุตก่อนนะครับลืมให้ดูนะบอร์ดรุ่นนี้จะมาลักษณะนี้เลยนะครับลักษณะนี้เจ้าของก็เปลี่ยนแผงตั้งแล้วนะครับก็มีรอยผ่านศึกมานะครับแล้วก็ผมแนะนำให้ถอดเจ้าตัวหลักสวิตช์ออกนะครับก็โอเคก็ตามนี้นะครับจะได้ปลอดภัยในส่วนของเจ้าตัว power MOSFET นะครับก็ทำถูกต้องตามขั้นตอนนะครับแต่ว่าอยู่ขั้นตอนไหนที่ยังซ่อมไม่เสร็จเราก็จะตรวจสอบดูนะตรงนี้เป็นบวกนะครับตรงนี้จะเป็นลบยืนยันกันนะครับยืนยันกันว่าเราต่อถูกไหมนะครับเนี่ยครับได้0โอห์มนะสลับขั้วครับสลับขั้วก็ต้องดังเหมือนเดิมเนี่ยครับตัวนี้ดังไหมตัวนี้ไม่ดังนะสลับขั้วสลับขั้วอาจจะดังนะครับเนี่ยถ้าลักษณะนี้อย่าเพิ่งตกใจนะครับลองดูนะเนี่ยตัวเลขเขาก็วิ่งแล้วก็หายไปแล้วก็ลองสลับขั้วสักพักก็เงียบไปอันนี้ขั้วลบครับโอเคอันนี้เป็นไฟบวกนะบวก24โวลต์อันนี้ก็เป็นลบนะครับเราก็จะปล่อยย้อนกลับไปด้านนี้นะครับปล่อยย้อนกลับไปด้านนี้ก็จะเหมือนกับที่เขาวิ่งมาด้านนี้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะก็ตรวจสอบดูครับถ้าจ่ายไฟเข้าไปแล้วไฟเขียวๆติดก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่งเราก็วัดสัญญาณพันตรงนี้ได้เลยนะครับเราก็ตรวจสอบชุดบอร์ดแผงตั้งชุดอันนี้พวกนี้ด้วยนะครับผมเอาบวกเข้าตรงนี้บวกเข้าตรงนี้นะครับลบเราจะเข้าตรงนี้ก็ได้หรือจะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ผมก็ง่ายดีเข้าตรงนี้นะครับบวกกับลบนะปล่อยไฟเข้ามาครับคราวนี้ผมจะปล่อยไฟเข้ามาที่25โวลต์นะครับ25โวลต์นะเสียบก่อน3 2 1ปล่อยเข้ามาติดนะครับ LED ติดเรียบร้อยก็น่าจะถือว่าชุดนี้ทำงานได้เอาพุทไม่ช็อตนะครับประมาณนี้แต่เราก็มาเช็คครับคราวนี้เราก็แตะเข้าไปผมปล่อยไฟเข้ามา25โวลต์ที่มิเตอร์นะ25โวลต์ไฟที่ออกจะต้องได้อยู่ที่12ถึง14โวลต์12ถึง14โวลต์นะออกครับ13.70 13.70 13.70 13.70เรียบร้อยครับใช้งานได้ตามปกตินะก็สัญญาณก็น่าจะวิ่งมาถึงฝั่งนี้นะครับก็เดี๋ยวลองใช้
เจ้าตัวมินิสโคปผมหน่อยช่วงนี้ผมกำลังฮิตฮอตอยู่เลยนะครับเจ้ามินิสโคปนะโอเคเดี๋ยวเซตเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับโอเคครับหลังจากที่ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาดูนะครับก็จะแปลกๆหน่อยนะผมก็ใช้ตัวใหญ่มานะครับไม่เหมือนกันเลยนะครับเนี่ยสัญญาณออสซิลโลสโคปตัวนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแต่สังเกตที่ความถี่นะครับความถี่นี้ได้นะครับความถี่ได้นะเนี่ยความถี่อยู่ที่107นะครับ106 107นะความถี่ได้ปกตินะครับมีสัญญาณออกนะแต่ว่าไม่ได้เป็นพันนะครับลักษณะเหมือนไซเวฟนะครับลักษณะนี้นะแต่ความถี่ใช้ได้นะครับก็ต้องหัดเรียนรู้ไปนะครับว่าสัญญาณสโคปเขาเป็นแบบนี้อาจจะใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ประมาณนี้นะครับกดออโต้ปึ้งไปเนี่ยเรียบร้อยนะครับความถี่ประมาณ106 107นะครับความถี่น่าจะใช้ได้ครับเราก็ต้องดูที่ความถี่ตัวนี้ด้วยนะครับความถี่ตัวนี้ด้วยว่าใช้ได้ไหมนี่ครับใช้ได้ละก็ทำบ่อยๆครับถ้าเราจะใช้ไอ้เจ้าตัวมินิสโคปตัวนี้นะครับเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวผมใช้ตัวใหญ่วัดอีกทีนึงว่าตัวใหญ่ใช้งานได้ไหมถ้าตัวใหญ่เป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็รูปแบบที่ใช้งานได้ก็ถือว่าสโคปลักษณะตัวนี้เป็นสัญญาณสโคปแบบนี้ของเขานะครับก็มาถึงตรงนี้ครับคราวนี้เขาขยายมาละเนี่ยครับเหมือนไซเวฟลักษณะเหมือนไซเวฟเนาะเราเปลี่ยนเป็น DC ครับคราวนี้DC บ้างลองดู DC จะเป็นยังไงก็ง่ายดีนะครับก็ทำบ่อยๆแล้วถือว่าอย่างนี้ถือว่าใช้ได้ก็ใช้ได้ไปนะครับนี่นะประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวผมใช้เจ้าตัวออสซิลโลสโคปตัวจริงนะครับแต่คราวนี้ลืมไปเลยว่าสัญญาณตัวนี้ทำงานได้นะครับปิดก่อนนะลืมไปว่าภาคจ่ายไฟเราเสียนะครับคนละเรื่องไปเลยนะปิดก่อนนะครับปิดตัวนี้ก่อนนะโอเคต่อมาครับคราวนี้เราก็มาวัดในส่วนของสวิตชิ่งกันนะครับว่าสวิตชิ่งนี่ทำงานได้ไหมก็ต้องจ่ายไฟ300เข้ามานะครับภาคเอาพุทนี่ไม่ช็อตแล้วทำงานได้ปกตินะครับลักษณะนี้เราอาจจะเรียกว่าเป็นการเทสโหลดก็ได้นะครับโหลดนี่ช็อตไหมทั้งหมดนี้คือโหลดนะครับประมาณนี้มองเป็นภาพใหญ่ๆไปนะครับสัญญาณมาถึงตรงนี้ครบแล้วนะครับต่อมาครับคราวนี้หลักเซอร์วิสครับคราวนี้หลักเซอร์วิสเราก็มาดูว่าหลักไหนเป็นบวกหลักไหนเป็นลบนะครับลองดูนะปิดนะครับปกติตรงนี้ด้านข้างด้านนี้นะครับเป็นไฟ300ขึ้นมาเขาจะเป็นบวกนะปกตินะจะเป็นบวกตัวนี้จะเป็นลบครับอันนี้ก็จะมีขั้วคาปาซิเตอร์เนี่ยขั้วบวกอันนี้ขั้วลบนะครับลองดูครับเราจับตรงนี้ขั้วบวกเนี่ยครับอันนี้ขั้วบวกอันนี้ล่ะอันนี้ขั้วลบนะครับสักพักก็หายไปแสดงว่าตรงนี้เป็นขั้วลบบางบอร์ดจะไม่มีคาปาซิเตอร์ตัวนี้นะครับเราก็เช็คตรงนี้ครับตรงนี้เป็นบวกนะตรงนี้เป็นบวกแล้วแถบนี้นะครับแถบนี้ด้านข้างตรงนี้ขากลางครับขากลางจะกินไฟบวกทุกตัวประมาณนี้นะลองเช็คดูนะครับบวกตรงนี้นะขากลางครับเนี่ยบวกทุกตัวนะบวกทุกตัวขากลางด้านนี้เป็นบวกไหมก็ไม่ใช่นะครับเนี่ยไม่ใช่ละตรงนี้เป็นบวกครับแต้มไว้แต้มเฉพาะบวกไว้ลบครับยังไงก็ต้องเช็คลบคราวนี้ลบตัวนี้เป็นลบจริงไหมขาที่3จะเป็นลบเนี่ยครับขาที่3ด้านนี้เป็นลบแล้วก็จะลงลบที่คาปาซิเตอร์ C 400 โวลต์ตัวนี้นะครับแล้วก็จะลงลบที่เจ้าตัวมอสเฟตตัวนี้ครับอันนี้ขาเกตอันนี้ขาเดนนะครับขาไฟบวก300อันนี้ขาลบครับเนี่ยลบโอเคครับคราวนี้หลักเซอร์วิสตัวไหนคราวนี้หลักเซอร์วิสเราก็จิ้มเลยครับเนี่ย1 2 3เนี่ยครับอันนี้เป็นลบปกติไอ้ลบเนี่ยอยู่ด้านนี้ครับมันเราเชื่อถือไม่ได้เลยนะเราก็ต้องดูครับเราต้องวัดดูโอเคนี่เป็นลบนะนี่เป็นลบบวกครับคราวนี้บวกอยู่ตรงไหนบวกอยู่ตัวนี้ล่ะตัวนี้ก็เป็นบวกเขาจ้ำกันตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นบวกของไอจัวสวิตชิ่งครับเนี่ยบวกตรงนี้เนี่ยโอเคบวกตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นเราก็แต้มไปเนี่ยบวกอยู่ตรงนี้นะครับบวกอยู่ตรงนี้นะบวกอยู่หลักกลางนะครับไฟเข้าหลักกลางนะผมก็เอาไฟ300 โวลต์เข้ามาเลยนะนี่คือไฟ300 โวลต์นะจุดนี้นะครับไฟ300 โวลต์
มาจากไอ้นี่นะเนี่ยครับ300 โวลต์นะลบครับคราวนี้ลบก็ลงตรงนี้เลยหรือจะลงตรงนี้ก็เอาที่สะดวกเรานะครับบวกกับลบเข้ามาเรียบร้อยนะครับลองดูครับเปิดครับถ้าเปิดติดไม่ใช่เปิดไม่ติดอยู่แล้วนะครับเปิดเสร็จเนี่ยเราต้องวัดแรงดันตรงนี้อย่างน้อยต้องได้อยู่ที่5โวลต์ครับถ้าได้5โวลต์ถือว่าแผงตั้งทำงานได้ชุดสวิตชิ่งเนี่ยถ้าใส่ไอ้เจ้ามอสเฟตเข้าไปก็น่าจะทำงานได้แต่ปัญหาคือทำงานไม่ได้ลองดูจะเป็นยังไงนะครับผมเปิดนะ300 โวลต์นะครับเปิดไฟ300 โวลต์เข้ามา3 2 1เปิดแล้วเปิดเรียบร้อยนะครับตอนนี้ไฟ300 โวลต์เข้ามาแล้วนะลบอยู่ตรงนี้บวกตรงนี้บวก300 โวลต์ไม่มีนะครับตรงนี้ไม่มีนะแต่เขาจะเข้ามาตรงนี้ครับ300 โวลต์นะเนี่ย328นะครับแล้วก็มาที่ขาเดนนะครับขานี้นะขานี้รับไฟ300นะครับจากนั้นขา300เนี่ยเขาจะวิ่งผ่านเราก็วิ่งเข้าไปในชุดหม้อแปลงผ่านหม้อแปลงออกมาแล้วก็ขาเกตครับสัญญาณขาเกตอยู่ที่ 5.5 โวลต์ก็ถือว่าใช้ได้ครับนี่คือสัญญาณมานะครับเป็นแรงดันไฟมานะครับไม่ใช่สัญญาณพันนะถ้าปกติผมซ่อมนี่ผมก็เอาเจ้าตัวมอสเฟตนี้ใส่เข้าไปก็น่าจะทำงานได้ถ้าทำงานไม่ได้เราก็มาตรวจสอบชุด24มีป้อนกลับไหมหรือว่าตรวจสอบเจ้าไดโอดตัวนี้ครับไดโอดตัวนี้เราลองดูนะเรามาลองตรวจสอบไดโอดตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนปิดเสร็จเรียบร้อยนะครับปิดเสร็จเรียบร้อยเราก็คลายไฟออกก่อนนิดนึงให้ไฟเขาออกก่อนนะครับแล้วผมก็จะติดตั้งเจ้าตัวมอสเฟตเข้าไปนะมีไฟไหมไม่มีไฟแล้วนะครับเราเช็คด้วยนะว่ามีไฟไม่มีไฟนะครับมอสเฟตเดิมของเขานะตัวนี้นะผมจะติดตั้งเข้าไปแล้วมาดูกันว่าจะทำงานไหมนะครับแล้วแรงดันถ้าไม่ทำงานนี่แรงดันจะอยู่ที่คาเกจจะตกไปเท่าไหร่นะครับโอเคครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่ติดตั้งมอสเฟตเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็พร้อมจะทำงานนะมีไฟ300 โวลต์เข้ามาด้านนี้นะครับลองดูครับถ้าเปิดติดนะครับถ้าใช้งานได้ไอหลอดเขียวๆนี้ก็ต้องติดนะครับลองดูนะ3 2 1เงียบนะครับเงียบเหมือนกับที่เจ้าของเขาบอกมานะลองวัดแรงดันไฟที่เอาพุทดูจะมีออกบ้างไหมนะครับมีประมาณสัก 0.7 0.8 0.9 นะครับทำงานไม่ได้นะครับปิดก่อนนะปิดก่อนผมจะวัดสัญญาณที่วัดแรงดันไฟที่ขาเกตนะครับว่าจะเป็นยังไงนะปกติก็ไม่ค่อยได้วัดนะครับตอนนี้อยากรู้ว่าตอนที่เราจะใส่ power MOSFET เข้าไปนี่ได้5 โวลต์พอใส่เข้าไปนี่ได้แค่กี่โวลต์นะครับหรือจะหายไปเลยนะครับอันนี้กล่าวนะกล่าวตั้งไว้ตรงนี้นะครับมานี้นะเวลาวัดครับเราก็จิ้มไม่รอครับประมาณนี้เนี่ยยังมีแรงดันไฟค้างอยู่ได้ประมาณ 2.5 นะครับลองดูนะผมเปิดนะ3 2 1เปิดเรียบร้อยสัญญาณเกตนะครับสัญญาณมาที่ขาเกตอยู่ที่ 2.9 ปกติจะอยู่ที่ประมาณสัก5 โวลต์ครับ5 โวลต์ 6 โวลต์นะถ้าทำงานได้อาจจะมีแรงดันพุ่งมากขึ้นไปกว่านี้นะครับเกิดอะไรขึ้นก็สัญญาณขาเกตหายนะครับผมเคยทำคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะครับที่เกิดปัญหาลักษณะอย่างนี้นะครับสิ่งที่ผมไม่รู้เลยนะครับก็ลองดูเลยลองเปลี่ยนตอนนั้นดูคือไดโอดตัวนี้ครับไดโอดตัวนี้นะไดโอดตัวนี้ลองเช็คคอมไดโอดเข้าไปครับปกติไดโอดทำงานได้นี่จะอยู่ที่หลายร้อยโวลต์เหมือนกันนะครับเวลาที่เขาทำงานได้นะลองดูครับเขาจะได้กี่โวลต์ได้ไหมได้ 3.6 โวลต์ผมกลับผิดขั้วนะลองดูครับอันนี้เป็นการทดสอบนะครับทดสอบวัดในวงจรเดี๋ยวเราค่อยไปดูวงจรกันนะครับวัดเข้าไปไดโอดตัวนี้อยู่ที่ 3.6 โวลต์นะครับวัดคอมเข้าไปนะนี่ 3.6 นะผมคิดว่าไดโอดน่าจะมีปัญหาส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งนี่ข้อมูลที่ผมได้รับมาคือเปลี่ยนแผงตั้งแล้วก็มีสัญญาณขาเกตมาเรียบร้อยนะครับแต่ว่าตัวอื่นยังไม่ได้ลองเปลี่ยนก็คือมีคาปาตัวนี้กับมีไดโอดตัวนี้นะครับไดโอดตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะมีปัญหานะครับลองดูที่วงจรครับเป็นไดโอดตัวไหนเนี่ยเป็นไดโอดตัวนี้ครับตรงนี้คือวงจรเซลล์ออสซิเลติ้งนะเดี๋ยวดูนะเราไล่วงจรไปด้วยกันนะครับเนี่ยเป็นวงจรเซลล์ออสซิเลติ้งเจ้าไฟ300จะมาจากจุดนี้นะครับเนี่ยไฟ300จะมาจากนี่คือหลักเซอร์วิสนะมาจัมเปอร์นะครับ
จากนั้นเนี่ยไฟ300ก็จะวิ่งมาที่หม้อแปลงสวิตชิ่งก็คือเจ้าตัวนี้หม้อแปลงสวิตชิ่งตัวนี้นะครับเนี่ยวิ่งเข้ามาเสร็จนะครับวิ่งผ่านมาตรงนี้นะแล้วก็วิ่งตรงมาที่ power MOSFET นะครับpower MOSFET นะจากนั้นครับไอไดโอดตัวนี้ก็จะเป็นวงจรเหมือนกับวงจรสแนปเปอร์อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีผลเกี่ยวกับแรงดันสัญญาณพันธุ์ด้วยตัวนี้ผมวัดค่อมตรงนี้ได้น้อยมากนะครับได้น้อยมากเกิดอะไรขึ้นก็คือจะมีไฟส่วนหนึ่งครับเนี่ยมีไฟจากไดโอดตรงนี้นะไฟมาจากนี้300 โวลต์นะครับมาจากตรงนี้เรกติฟายผ่านตรงนี้มาผ่าน R มานะครับผ่าน R 5.1 ผ่านอะไรมาแล้วจะมารอที่ขา C ครับขา C จะต้องมีไฟครับแสดงว่าขา C ตัวเนี้ยไม่มีไฟเนี่ยขา C ตัวนี้ไม่มีไฟน้อยครับสัญญาณครับสัญญาณขา B มาจากด้านนี้ก็ทำงานต่อไม่ได้นะครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะมีหน้าที่กำหนดการทำงานของ power MOSFET ตัวนี้ครับ power MOSFET ตัวนี้นะเนี่ยสัญญาณจะมาจากขาเนี่ยครับเป็นทรานซิสเตอร์ไดตัวเนี้ยแสดงว่าถ้าไดโอดตัวนี้มีปัญหาครับไดโอดตัวนี้มีปัญหาก็คงจะไม่มีสัญญาณมาไดตัวนี้ได้นะครับตัวนี้นะเวลาที่ทำงานเป็นสวิตช์จริงๆเนี่ยแรงดันเลยตกครับแรงดันเลยตกจากที่เราวัดเนี่ยไม่มีไอตัว power MOSFET อยู่เขาได้แรงดันประมาณ5 โวลต์เวลาทำงานจริงๆเนี่ยแรงดันสวิตช์ไปไม่ไหวครับไดโอดตัวนี้สวิตช์ไฟไปไม่ได้นะครับไม่มาเลี้ยงที่ขา B ขาเกตตรงนี้นะครับโอเคลองดูครับลองดูไดโอดตัวนี้นะเราลองดูไดโอดตัวนี้แล้วเช็คที่ขาเกตตรงนี้ขาเกตตรงนี้เราเช็คไปแล้วจาก5 โวลต์เหลืออยู่2 โวลต์ครับตกลงไปนะครับไม่ได้แรงดันไม่ได้นะโอเคเดี๋ยวลองเปลี่ยนไดโอดตัวนี้ดูนะครับลองดูนะโอเคครับมาต่อกันหลังจากที่ผมเปลี่ยนเจ้าไดโอดตัวนี้ไปเรียบร้อยนะครับไดโอดตัวนี้ปกตินะปกติคือวัดขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างปกติครับลักษณะดูนะนี่ครับขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ 0.45 ก็มาทดสอบกันดูครับจะเป็นยังไงนะเปิดเลยนะครับ3 2 1ปั๊บเปิดเรียบร้อยครับแรงดันออกนะครับเนี่ยแรงดันออกเรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรนะครับหาอยู่ตั้งนานนะเนี่ยออกเท่าไหร่ครับออก 25.67 นะครับคราวนี้ปิดไฟก่อนนะปิดไฟก่อนแรงดันก่อนที่จะเปลี่ยนไดโอดนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนไดโอดนะที่ขาเกตได้ 2.5 ประมาณนั้น 2.5 2.6 โวลต์นะครับคราวนี้เปลี่ยนเข้าไปแล้วได้ที่เท่าไหร่ครับคราวนี้เวลาวัดครับผมก็จะป้องกันอันตรายนะครับตรงนี้ห้ามใช้มิเตอร์เข็มในการวัดนะครับใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะจิ้มเข้าไปก่อนครับจิ้มเข้าไปก่อนตอนนี้ก็มีไฟค้างอยู่นะผมจิ้มเข้าไปแล้วนะครับเนี่ยมีไฟค้างอยู่ประมาณ10 โวลต์เหลือแค่10 โวลต์นะครับจิ้มเข้าไปครับจิ้มเข้าไปรออย่างนี้นะรอที่ขาเกตไว้เลยนะครับเปิดนะครับ3 2 1ปึ๊กเข้าไปได้เท่าไหร่ครับหนักกว่าเดิมอยู่ที่ 1.2 โวลต์ในการทำงานจาก5 โวลต์นะครับเหลือ 1.2 โวลต์หนักกว่าเดิมแต่ว่าเขาทำงานได้นะผมก็จะได้รู้ว่าแรงดันที่ขาเกตเวลาทำงานได้ประมาณ 1.25 โวลต์นะครับโอเคนะคราวนี้มาดูแรงดันไฟที่ขานี้นะครับที่ขานี้จะเป็นยังไงนะเราวัดก่อนหน้านั้นเราวัดได้ประมาณสักไม่กี่โวลต์นะครับ2-3 โวลต์นะแต่ตอนนี้ไดโอดปกติแล้วจะเป็นยังไงตรงนี้เราวัดได้นะครับวัดเข้าไปครับลองดูนะอยู่ที่230 โวลต์ครับโอ้ก็แสดงว่าเจ้าตัวไดโอดไม่สามารถทำการสวิตชิ่งไฟความถี่สูงได้นะครับลองดูนะใส่เข้าไปปึ๊กเข้าไปเนี่ยครับ230 โวลต์ถ้าไดโอดทำงานไม่ได้จะไม่ส่งแรงดันไปนะครับเราวัดค่อมไดโอดเขาเนี่ยนะครับลองวัดดูนะวัดที่หัวไดโอดจะได้เท่าไหร่ครับเนี่ยได้ไม่แน่ใจว่า300 กว่าโวลต์เหตุผลที่ได้300-400 โวลต์500 โวลต์ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นก็หมายความว่าตรงนี้มันเป็นความถี่สูงนะครับเขาสวิตช์แรงดันไปมานะครับมิเตอร์เนี่ยอาจจะวัดไม่ได้นะครับก็เลยได้หลายร้อยโวลต์ลักษณะอย่างนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะเพราะฉะนั้นไดโอดตัวเนี้ยนะครับตัวที่เสียนี่สวิตชิ่งแรงดันไม่ได้เป็นไดโอดความถี่สูงครับลองดูใหม่อีกทีหนึ่งนะ
ไฟค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ให้เราวัดค่อมแรงดันของเขาครับนะครับวัดค่อมที่ตัวไดโอดของเขาเราก็จะได้แรงดันนะครับประมาณนี้นะนี่ครับนี่คือวงจรเขาเมื่อกี้ผมวัดเทียบกราวนะเทียบกราวตรงนี้อันนี้ได้ประมาณ500 โวลต์อันนี้ได้ประมาณ300 โวลต์ครับตรงนี้เป็นความถี่ครับเป็นความถี่ที่สวิตชิ่งแล้วนะครับที่ทรานซิสเตอร์เนี่ยหรือว่าจะตัวมอสเฟตเนี่ยทำการสวิตชิ่งแล้วครับมันความถี่ตรงนี้ก็เลยสูงมากมิเตอร์ก็เลยจับไม่ได้วัดไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับมันแนะนำว่าวัดค่อมเข้าไปจะได้ประมาณสัก200-300 โวลต์230 โวลต์นะครับแต่ถ้าตัวเสียเนี่ยได้โวลต์2 โวลต์เท่านั้นเองเขาสวิตช์แรงดันไปไม่ได้นะครับเนี่ยไฟ300 โวลต์วิ่งมาตรงนี้แล้วก็มาที่ขาเดนนะครับขากลางนะขาเดนนะขาที่2นะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็ไดโอดตัวนี้เป็นไดโอดเรคติฟายนะครับเป็นไดโอดเรคติฟายตัวหนึ่งนะครับถ้าต่อลักษณะนี้ก็ลักษณะคงจะเป็นเรคติฟายนะครับต่อมาด้านนี้ต่อมาเลี้ยงให้กับขา C นะครับต่อเป็นไฟมาเลี้ยงที่ขา C ซึ่งขา C ตัวนี้ก็ต่ออยู่ที่ขาเกตนะครับต่อที่ขาเกตแล้วทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะทำหน้าที่ดึงไฟขาเกตลงกราวนะครับดึงมากดึงน้อยดึงยังไงเนี่ยก็จะอยู่ที่ออปโตตัวนี้ครับก็จะเป็นลักษณะเซลล์ออสซิเลตติ้งมีสัญญาณสร้างสัญญาณกำเนิดสัญญาณด้วยความถี่ของตัวเองนะครับไฟมามากมาน้อยก็มาจากด้านหลังตรงนี้นะครับพอเอาพุทออกมาก็ผ่านไดโอด2ตัวนี้ก็เป็นไฟ24ไฟ24ก็ตกคอมด้วยซีเนอร์ไดโอดเข้าไปแล้วก็มาทำให้เจ้าตัวออปโตนี่เปล่งแสงมากหรือน้อยนะครับซึ่งถ้าเปล่งแสงมากมีผลมากก็จะทำให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานมากนะครับทำงานมากเมื่อทำงานมากก็ดึงไฟตรงนี้ลงกราวมากนะครับดึงลงกราวมากดึงสัญญาณคาเกตลงตรงนี้ก็จะออฟนานขึ้นนะครับก็จะมีทีออนทีออฟนะครับมีออนมีออฟสลับกันไปโดยตัวนี้ทำหน้าที่สลับการทำงานนะครับหรือกำหนดการทำงานให้มอสเฟตตัวนี้ทำงานมากหรือน้อยนะครับแล้วก็ไดโอดตัวนี้สวิตชิ่งแรงดันไปไม่ได้ไม่มีแรงดันมาที่ขาเกตนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับประมาณนี้นะเนี่ยลักษณะของวงจรเขานะครับก็โอเคครับไดโอดตัวนี้เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยไปแล้วนะก็ต่อไปครับคราวนี้เราก็จะทดสอบในส่วนของตรงนี้นะครับอาจจะทดสอบด้วยไฟ300เลยก็ได้ลองดูนะเพราะว่ามอสเฟตเขาคงทำงานได้ปกติถ้าไม่ได้ก็ระเบิดตุ้มเลยครับคราวนี้แล้วก็เดี๋ยวผมพาใช้เจ้าตัวเล็กๆหน่อยนะครับเรามาทำการทดสอบไดโอดกันนะครับบอร์ดนี้ใช้งานได้บอร์ดนี้ก็ใช้งานได้แต่ไดโอดอาจจะคนละเบอร์กันนะครับลองดูนะครับเปิดเลยนะครับปื๊ดขึ้นมานะครับแล้วก็จะมีให้เลือกเราก็จะเทสเป็นอุปกรณ์นะครับกดโอเคปั๊บเข้าไปเขาก็จะเทสเลยครับเทสออกมาเสร็จเขาก็จะบอกว่า UF นะครับ UF น่าจะเป็นอุลตร้าฟาสต์อะไรประมาณนี้เป็นไดโอดความถี่สูงนะครับมีค่า C ค่า IR อะไรต่างๆซึ่งผมก็ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับลองดูไดโอดตัวที่1นะครับ UF นะ581นะครับมิลลิโวลต์นะแล้วก็ C เท่ากับ10.96 นะครับ10.96นาโนฟาราดนะแล้วก็ IR 4.14 ไมโครแอมป์ลองดูครับอันนี้ตัวที่1นะปิดก่อนน่าจะถ้าคนละเบอร์ก็คงจะมีผลนะครับมีผลกับแรงดันมีผลกับค่าตัวเลขตรงนี้บอร์ดนี้ผ่านไปนะบอร์ดนี้ก็ทำงานได้นะครับบอร์ดนี้ก็ทำงานได้ครับบอร์ดนี้ก็ทำงานได้ลองดูครับใส่เข้าไปมีเครื่องมือก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับเปิดนะครับกดที่โอเคเข้าไปลองดูครับได้ค่าเท่าไหร่หาไม่เจอซะงั้นนะครับงานเข้าก็คงต้องขูดหน่อยนะครับนี่หรือเขาเสีย ก็ไม่แน่ครับก็ไม่แน่นะเขาอาจจะเสียก็ได้แต่ก็ทำงานได้อยู่นะบอร์ดนี้ผมก็ใช้ทดลองอยู่กดเทสอีกรอบครับมาแล้วครับมาแล้วก็ขึ้นเดิมๆนะครับเดิมๆนะก็จะเป็นตัวที่1นะครับตัวที่
ตัวที่2เราก็เรียนรู้จากตัวจริงไปอย่างนี้แหละครับ579C 11.39มี10มี11กล้าใกล้เคียงกันนะครับ IR นะครับ4.21โอเคอันนี้ตัวที่2นะตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้นะครับน่าจะใช้ได้นะตัวที่3ครับคราวนี้ตัวที่3นี่ผมไปเอาอีกเบอร์หนึ่งมาตัวนี้เป็น FR 207เป็นไดโอดความถี่สูงเหมือนกันนะไม่รู้ว่าขั้วไหนเป็นบวกขั้วไหนเป็นลบใส่ไปก่อนนะเราสลับขั้วได้ครับเจ้าตัวเครื่องเทสนี้ลองดูครับกดเทสอีกรอบนะกดเข้าไปเลยนะครับมีอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันอันนี้มีหายนะครับมีตัวหายนะมีตัวเลขที่หายไปนะครับมีตัวอันนี้ก็น่าจะใช้ได้อยู่นะครับUF นะ539รู้สึกตัวเลขจะต่ำกว่าทุกตัวนะครับ C นะครับ24F นะครับลองดูนะอันนี้ก็น่าจะใช้ได้มาถึงพระเอกของเราครับคราวนี้ตัวนี้เสียนะตัวนี้เสียแน่นอนนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะลองอีกแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ผมเอาสีเขียวไว้เดี๋ยวลองดูถ้าเราสลับขั้วจะต่างกันไหมเหมือนเดิมนะอันนี้สีเขียวไว้ด้านนี้นะคราวนี้ผมเอาสีเขียวมาด้านนี้สลับหัวกันนะครับถ้าสลับหัวต้องมาด้านนี้นะครับลองดูครับตัวเลขจะต่างกันไหมเหมือนกันนะครับเหมือนเดิมนะก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับตัวนี้ครับตัวเสียนะใส่เข้าไปเขาเสียยังไงคราวนี้เราจะดูตัวเลขจากเครื่องนี้ได้ไหมเปิดนะครับ3 2 1เทสเข้าไปมีความรู้สึกว่าจะช้ากว่าเพื่อนหาช้ากว่าเพื่อนนะครับเนี่ยทดสอบช้ากว่าเพื่อนหรืออาจจะไม่ขึ้นเลยนะผมก็ไม่แน่ใจโอ้โหขึ้นนะครับขึ้นแต่ว่าตัวที่หายตัวนี้ IR ก็หายนะครับตัวนี้ IR ก็หายตัวนี้ครับตัวที่เสียนะ UF ได้572เนี่ยก็อยู่ในหลัก557เหมือนกันนะ IR ได้517 IR มันจะสูงมากนะครับเนี่ยคงต้องรบกวนท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ตัวผมเองด้วยไปหาคำว่า IR นี่คืออะไรนะข้อกำหนดของเขา IR 517ไมโครแอมป์ตัวนี้แหละครับตัวที่เสียนะแต่ตัวนี้ไม่มี IR ไม่ขึ้นเลยหรือ IR ต่ำที่สุดจะดีที่สุดหรือเปล่าจนของใหม่ๆนี่ IR ได้เป็น0ไปเลยไม่ขึ้นไปเลยหรือเปล่านะครับลองดูนะเดี๋ยวผมก็คาใจครับผมมีไดโอดอีกเบอร์หนึ่งนะครับ MUR ลองดูครับพวกนี้เป็นไดโอดความถี่สูงทั้งนั้นนะครับใส่เข้าไปตัวใหม่ๆจะเป็นยังไงชักไม่แน่ใจอยากรู้เหมือนกันเปิดครับกดโอเคไปเนี่ยน่าจะอย่างที่ผมสันนิษฐานนะไดโอดตัวใหม่ๆนี่ค่า IR เนี่ยต่ำสุดจะเป็น0นะครับยิ่งค่า IR ต่ำเท่าไหร่ก็ยิ่งจะมีความมีประสิทธิภาพมีความเร็วอะไรอย่างนี้นะครับหรือจะเป็นแต่ลักษณะหน่วยเขาเป็นหน่วยกระแสนะอันนี้ผมยังไม่ได้ศึกษาจริงๆนะครับก็น่าจะเป็นลักษณะถ้า IR ยิ่งต่ำมากหรือยิ่งจะดีนะครับเนี่ยตัวใหม่ๆ2ตัวละ IR เป็น0เลยไม่ขึ้นเลยค่า C ได้26นะครับก็น่าจะต่ำหรือมากกว่านี่ตรงนี้อยู่นะครับแต่ตัวที่เสียครับ IR นี่เป็นค่า517นะครับ517นะโอเค517นะครับไมโครแอมป์นะครับ IR ตัวนี้ใช้ไม่ได้นะครับตัวนี้ใช้ไม่ได้ตัวนี้ใช้ได้ตัวนี้ใช้ได้นะครับโอเคหมดแล้วนะครับเราก็ทดสอบบอร์ดกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปหาอีกว่าตัว IR แต่ละตัวคืออะไรของไดโอดเขานะครับมาต่อกันตัวไดโอดตัวนี้นะครับเบอร์ BYV 26E นะครับเสียนะเดี๋ยวตัวนี้ผมจะเก็บไว้นะครับผมจะไปซื้อเบอร์นี้โดยตรงของเขาแล้วก็มาวัดเปรียบเทียบค่ากันนะครับแล้วก็คงจะได้ทำรีวิวการใช้งานของตัวนี้นะครับว่าดีเสียจะวัดยังไงแต่ละตัวพอดีเลยครับได้ไดโอดที่เสียมานะครับเห็นกันเลยนะคราวนี้
ทดสอบดูครับทดสอบดูจะเป็นยังไงผมไม่กล้าปล่อยไฟ300เข้ามานะครับถ้าปล่อยก็คือเราก็จัมป์ตะกั่วหยดตะกั่วตรงนี้นะครับไฟ300โวลต์นะแต่ตอนนี้ไฟ300โวลต์วิ่งเข้าที่สวิตชิ่งนะครับผมเอาไฟตรงนี้25โวลต์นะครับปกติไฟประมาณ24-25ก็จะออกตรงนี้ประมาณสัก5โวลต์นะครับโดยประมาณนี้นะลองดูครับจะเป็นยังไงเปิดนะครับ3 2 1เปิดแล้วนะเปิดแล้วสัญญาณมาเรียบร้อยปกตินะครับแต่ยังไม่ได้ปล่อยไฟมาด้านนี้นะครับมีแรงดันไหมมีแรงดันอยู่000นะครับประมาณนี้ผมปล่อยเข้ามาแล้วนะครับคราวนี้นะ3 2 1ปื๊ดปล่อยเข้ามาถ้าช็อตซัพพลายผมก็จะตัดนะครับลองดูได้เท่าไหร่เนี่ยได้ 5.5 โวลต์นะครับเนี่ยประมาณนี้ใช้ได้แล้วครับไม่มีปัญหาอะไรก็เอาไฟ300โวลต์เข้าได้เลยครับลักษณะนี้นะก็เดี๋ยวปิดก่อนลองดูครับผมจะเอาไฟ300โวลต์เข้ามาจริงๆครับคราวนี้ไม่ตัดคลิปนะเอาแบบระเบิดกันให้เห็นๆไปเลยนะครับสดๆร้อนๆไปนะครับเดี๋ยววัดไฟก่อนว่าไฟค้างอยู่ไหมนะครับไม่มีไฟค้างนะเรียบร้อยนะครับคราวนี้ก็หยดตะกั่วครับหยดตะกั่วใส่เข้าไปขออนุญาตใช้แว่นหน่อยนะครับก็เจ้าของทำมานะครับก็เป็นวิธีการที่ถูกต้องนะครับก็คือปลดแรงจ่ายไฟตรงนี้ออกนะครับหยดตะกั่วเข้าไปครับเรียบร้อยไฟ300พร้อมทำงานนะครับพร้อมไหมเราลองวัดดูครับตรงนี้นะ300อยู่ตรงนี้นะครับถ้าต่อกันก็ตรงนี้ร้อนโอเคเรียบร้อยนะครับเปิดมาปั๊บหลอดติดสว่างหรือถ้าไม่ติดก็จะระเบิดเลยไหมนะครับต่อมาตัวนี้ครับตรงนี้ใช้หลอดไฟแล้วครับคราวนี้เพราะว่าเป็นไฟ300โวลต์นะเราวัดดูครับตัวนี้เราไม่แน่ใจว่าตัวไหนที่เขาต่อคอมมอนกันนะลองดูครับจะมี2คู่ตัวนี้ไม่ต่อนะตัวนี้เนี่ยครับตัวนี้เขาต่อกันนะเขาต่อคอมมอนกันนะปกติบอร์ดเนี่ยปกติเขาจะอยู่ตรงนี้ที่จะต่อกันนะครับเดี๋ยวดูบอร์ดจริงของผมนะดูอย่างบอร์ดนี้ครับบอร์ดนี้จะเป็นยังไงตัวไหนที่เขาคอมมอนกันเนี่ยครับปกติบอร์ดทั่วไปเนี่ยตัวที่คอมมอนกันจะอยู่ด้านนี้จะอยู่ด้านนี้นะครับจะอยู่ด้านนี้นะตรงนี้เวลาปกติจะไงผมก็จะเอาหลอดไฟค่อมเข้าไปตรงนี้เลยครับเนี่ยค่อมเข้าไปอย่างนี้คราวนี้ก็เขาจะออกจากขั้วคาปาซิเตอร์ทีละตัวขั้วนี้ครับลองดูนะเราก็ต้องวัดก่อนครับบางทีก็ต้องวัดถามว่าถ้าจ้ำกันเลยจะเป็นอะไรไหมก็คงไม่เป็นอะไรแต่ว่าผมเคยทำลักษณะอย่างนี้นะครับเราก็ทำไปเนี่ยอันนี้เขาต่อคอมมอนกันอันนี้ทีละขั้วเพราะฉะนั้นด้านนี้แล้วก็จ้ำอย่างนี้ได้เลยลักษณะนี้ครับลักษณะนี้เลยนะจ้ำหรือใครไม่ชัวร์ก็เอาทีละหลักก็ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรจ้ำอย่างนี้เปิดครับคราวนี้ถ้าเปิดแล้วหลอดติดก็โอเคครับถ้าเปิดแล้วตุ้มก็แสดงว่าเขาทำงานที่ความถี่สูงแล้วไม่ได้นะครับก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับแต่เท่าที่ทำมานี่ไม่ค่อยมีปัญหาครับเอาแรงดันไฟต่ำๆป้อนลักษณะนี้นะไฟบวกครับเข้าตรงนี้ไฟลบเข้าตรงนี้พร้อมเลยครับคราวนี้ระเบิดจริงครับถ้าจะระเบิดคราวนี้3 2 1ติดไหมติดนะครับติดแล้วนะหลักที่1ทำงานได้นะครับหลักที่2ทำงานได้โอเคเรียบร้อยครับไม่มีปัญหาอะไรปิดนะครับเราลองนานไม่ได้เพราะว่าเจ้าตัว power MOSFET เนี่ยเขาไม่ได้ต่อที่เขาไม่ได้ใส่ชุดแผ่นระบายความร้อนครับก็อาจจะร้อนนะครับแต่โดยทั่วไปก็ไม่ร้อนครับอุ่นๆนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองผมก็ลองแค่นี้ครับไม่ได้ลองนานบางท่านลองเป็น10-20 นาทีแล้วบอกว่ามันร้อนครับมันผิดปกติไหมคือถ้ามันไม่ระเบิดก็บุญตัวแล้วนะครับผมลองแค่นี้ลองไม่ถึงนาที2 นาทีครับโอเคสรุปแล้วสามารถทำงานได้ตามปกติแล้วนะครับเสียอะไรคราวนี้ส่งมาหาผม1นะครับตอนแรกเนี่ยเสียไปที่เจ้าตัวแผงไดตัวนี้นะครับแผงได24นะเขาเรียกตรงนี้แผงได24ผมก็แนะนำให้เปลี่ยนเสร็จวัดสัญญาณก็ออกตามที่เห็นในคลิปนะครับต่อมาเนี่ยมันเป็นอาการซ้อน2ตัวนะครับก็เลยโชคดีหน่อยนะครับผมโชคดีนะที่ได้ศึกษาก็ไดโอดตัวนี้ครับไดโอดตัวนี้เป็นความถี่สูงนะผมเอา FR 207ใส่แทนนะครับแต่เบอร์จริงของเขาคือ BYV 26E นะครับก็ใช้ได้ครับเป็นความถี่เป็นไดโอดความถี่เดียวกันใช้ได้
เป็นไดโอดที่จ่ายไฟให้กับขา B นั่นเองขาเกตนะครับขาเกตของมอสเฟตนะเนี่ยเป็นไดโอดตัวนี้นะครับสรุปกันหน่อยเป็นไดโอดตัวนี้นะครับเป็นไดโอดฮาร์ฟเวฟนะครับฮาร์ฟเวฟเรคติฟายนะก็คือไดโอดเรคติฟายเรานี่แหละเอาไฟส่งมาเอาไฟ3เลเวลตรงนี้ส่งมาให้กับขาเกตนะครับเนี่ยส่งมาให้ขาเกตโดยผ่าน R 510K ผ่าน R 5.1K นะครับแล้วก็ลดแรงดันนะครับลดแรงดันอยู่ที่ 8.2 โวลต์นะครับไม่ให้เกินแล้วเวลาที่มอสเฟตก่อนจะทำงานนี่เราวัดแล้วได้ประมาณ5โวลต์6โวลต์นะครับแต่เวลามอสเฟตทำงานจริงเหลือแค่ 1.2 1.3 โวลต์ก็ต้องเรียนรู้กันไปนะครับแต่ส่วนมากนี่ผมไม่ค่อยได้วัดเจ้าตัวขาเกตตอนที่เขาทำงานนะครับถ้าทำไม่ได้ค่อยวัดครับค่อยวัดตามในคลิปนะแล้วก็มาตรวจสอบตัวนี้วัดค่อมแรงดันเข้าไปได้อยู่ที่ประมาณ200กว่าโวลต์300โวลต์นะครับ230โวลต์โดยประมาณนี้แต่ว่าตัวเสียเนี่ยแรงดันไม่ออกเลยออกประมาณ 1-2 โวลต์นะครับก็ถ้าใครเจออาการนี้เปลี่ยนแผงตั้งแล้ววัดตรงนี้ได้นะครับวัดตรงนี้ได้ประมาณ5โวลต์ใส่เจ้าตัวมอสเฟตเข้าไปก็ยังทำงานไม่ได้ก็มาพิจารณาที่ไดโอดตัวนี้นะครับไดโอดตัวนี้แล้วก็อาจจะเป็นคาปาซิเตอร์ตัวนี้ด้วยก็ได้นะครับเขาจะดึงให้ครบวงกลาวลงไปให้ครบวงจรของเขานะครับประมาณนี้นะครับก็ตัวนี้เป็นตัวบายพาสความถี่เอาสัญญาณรบกวนออกก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็ดูแล้วอาจจะต่อเหมือนกับลักษณะวงจรแคมเปอร์นะครับแต่ดูดีๆมันเป็นการต่อแบบเรคติฟายนะครับก็คือเอาไฟตรงนี้มาเรคติฟายด้านนี้อีกทีนึงนะครับโอเคครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็ได้ทดสอบเรียนรู้กันไปในหลายส่วนนะครับส่วนที่วงจรนี้แล้วก็การใช้เครื่องมือนะครับการใช้เครื่องมือวัดตรงนี้นะเดี๋ยวผมก็จะรีวิวอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ